ต่อกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกแพมบกและน้ำตกซูซาเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องค่ะนายนิกรแก้วโมราหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุวิภาและกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากทำให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายพิจารณาปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่น้ำตกแพมบกและน้ำตกซูซ่าค่ะเนื่องจากปริมาณน้ำไหลเชี่ยวและเพิ่มสูงขึ้นอาจเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวค่ะจึงขอปิดให้บริการระหว่างวันที่ 23-24 กรกฎาคมซึ่งหากมีความปลอดภัยจะกลับมาให้บริการประชาชนอีกครั้งค่ะ